เริ่มจากหน้าบ้านเลยนะครับตรงนี้เป็นโรงรถนี่เป็นเสาที่เขาทำเสร็จแล้ว นี่ฝีมือเขานี่ตรงนี้เป็นบริเวณที่ทำศาลเจ้าที่นะครับกระเบื้องห้องที่ว่านี่ครับห้องที่ว่าเขาใช้เชิงชายปิดโดยไม่ยอมออกปิดหัวเหล็กกล่องไม่ยอมปิดนี่นะครับส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในตัวบ้านที่ขยายออกมาตรงนี้ก็มีปัญหาเขาจะรื้อแอร์ออกแอร์มันมาขวางต้องย้ายแอร์นี่เป็นเนื้อที่ด้านในยังทำไม่เสร็จส่วนนี้เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับด้านหน้าจะเห็นว่ามันมีช่องว่างเหลืออยู่ประมาณศอกหนึ่ง30 นิ้วด้านในตัวบ้านนะครับมีห้องน้ำตรงนี้เป็นบริเวณห้องน้ำนี่รอทาสีฉาบเสร็จหมดแล้วตรงนี้เป็นในครัวบริเวณนี้สีไม่ได้ทาสีกันสนิมรองพื้นไว้แต่ทาสีผิวเหล็กเลยครับไม่ได้ทารองพื้นไว้ก็โอเคส่วนนี้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ยังทำอยู่ไม่เสร็จมีบานหน้าต่างไฟยังไม่ได้เดินนี่ด้านข้างเรามองย้อนออกหน้าบ้าน
หน้าบ้านพื้นเทก็ไม่เสมอจะเห็นว่าเขาเอาไม้เชิงชายปิดหมดเพราะว่าเขาไม่ยอมออกหัวกล่องเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับเป็นบริเวณหน้าบ้านปัญหาตรงนี้ก็มีน้ำมันจะกระเซ็นเข้าหน้าบ้านเป็นรางน้ำโอเคเดี๋ยววัดความกว้างความยาวให้นะครับ